ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้สอนพร้อมกันอยู่แล้วเวลาที่นั่งเรียนจริงๆเด็กกับครูคุยกันไม่ถึง 30% ของเวลาเรียนนะที่เหลือคือฝึกคิดถูกปะคิดกับแบบฝึกหัดคิดลองทำโจทย์ครูอาจจะมาดูตอนทำโจทย์เสร็จแล้วเพื่อรีแคปความเข้าใจ 30% ตรงเนี้ยเราก็สามารถคุยกับเพื่อนของน้องได้กลับมาคุยกับน้องได้มันจะสลับกันไปแบบนี้หรือเราก็มีวิดีโอมี iPad ให้ดูอยากเปิดดูเองโดยไม่ต้องรอคุณครูก็สามารถทำได้พี่ก็จะไม่ค่อยนิยมการไปนั่งจ้องเด็กคือมันมีช่วงเวลาที่เขาต้องลองผิดลองถูกกับตัวเองเราต้องปล่อยช่วงเวลานั้นให้เขาอิสระที่สุดไม่ไปจับจ้องไม่ไปอะไรเงี้ยเวลานั้นคุณครูก็สามารถเอามาดูอีกคนได้เพราะฉะนั้นอันนี้เขาซื้อความเรียลไทม์ไงว่าพอไม่เข้าใจแล้วถามได้เลยคำว่าเรียลไทม์คือแบบมันเขียนให้ดูต่อหน้าเปิดหน้านั้นโยงหน้านี้จะโทรหาครูก็ไม่รู้ครูรับอีกหรือเปล่าจะไปในไลน์กว่าเขาจะตอบอีกสมาธิไปอยู่ที่อื่นแล้วเพราะฉะนั้นเขาซื้อความเรียลไทม์ส่วนใหญ่